ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่ซาร่านะครับผมเดินมาถนนมันลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วก็โคลนเนี่ยเยอะมากเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะครับว่าทางที่มาเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวจะมาถอนหญ้าให้ต้นสวรสครับผมแล้วก็จะเดินขึ้นไปดูบนเขาข้างบนนู่นนะครับว่าวิวเป็นยังไงนะครับวันนี้เรามาชมกันนะครับครับเมื่อกี้นะครับก็แวะที่ไร่ซาร่านะครับถอนหญ้าให้ต้นสวรสนะครับแล้วก็วันนี้กำลังจะเดินไปที่จุดชมวิวนะครับหาจุดชมวิวแห่งใหม่ของบ้านพึ่งนะครับนี่นะครับไร่ข้าวนี่คือไร่ข้าวนะครับผมไร่ข้าวไร่ใครไม่เคยเห็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในก็คือจะปลูกโดยจะไม่ใช้น้ำนะครับเห็นไหมครับนี่ผมมีโอกาสล้มได้ทุกเมื่อนะครับเนี่ยไม่เป็นไรครับสบายมากนกอยู่ผู้เดียวดีครับไปเอาอาหารป่าโอ้อยู่งามเหมือนกันเนาะเอ้ยกำลังเก็บขิงนะครับเมื่อกี้นะครับเราไปช่วยพี่เขาเก็บขิงอ่อนนะครับไปขายในหมู่บ้านนี้แหละนะครับพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ดอกขิงแล้วก็ขิงอ่อนให้เราไปผัดตอนเย็นด้วยนะครับเราเดินไปที่น้ำตกต่อเลยครับลงเนินนี่แล้วก็ขึ้นไปนิดนึงก็จะถึงน้ำตกนะครับอันนี้ผมกลัวความสูงนะครับโอ้เลื่อนจริงครับผมโอ้โหเจ็บเลยนะครับต้องระวังด้วยนะครับผมครับตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกตาดพึ่งแล้วนะครับผมข้างหลังนี้นะครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างนะครับข้างล่างตัวนี้เป็นเหวลงไปนะครับ เ
นมาขาต้องตั้งกล้องหักเรียบร้อยแล้วนะครับขาตั้งกล้องหักแล้วนะครับนี่นะครับมุมนึงนี่รู้จักไหมครับคืออะไรเราจะเก็บไปนะครับเนี่ยกินได้นะครับเขาเรียกว่าอะไรครับมีใครรู้จักไหมเอ่ยนี่ครับครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับจุดชมวิวที่สูงที่สุดของบ้านพึ่งนะครับถึงแล้วครับเราได้แก้วมังกรระหว่างทางนะครับแก้วมังกรครับผมหวานมากนะครับครับเราก็ถึงจุดชมวิวสูงสุดของบ้านพึ่งแล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับช่องเชนชิวๆนะครับ